วัสดีครับผมชื่อยุทธนาอโนไทยสินทวีนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์ The Remaker แล้วก็เป็น Eco Designer ด้วยนะครับทำแบรนด์นี้มา10 ปีแล้วนะครับโดยใช้คอนเซ็ปต์ Waste to Wise Waste ก็คือวัสดุเหลือใช้หรือของที่ไม่ใช้แล้วนะครับ Wise ก็คือปัญญาก็เอาของที่ไม่ใช้แล้วทำให้เกิดแรงบันดาลใจเกิดปัญญาให้กับคนที่ได้พบเห็นโดยคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่เขาเรียกว่า Upcycle ตั้งแต่ทำงาน The Remaker มานะครับหลายๆคนที่เจอก็จะสงสัยถามอยู่ตลอดว่าเรียนอะไรมาจบอะไรมาจริงๆแล้วไม่ได้จบทางด้านอาร์ตหรือด้านศิลป์อะไรเลยนะครับไม่ได้จบออกแบบอะไรเลยที่จบมาก็คือทางรัฐศาสตร์นะครับจากมหาลัยรามคำแหงสมัยตอนเด็กๆเนี่ยมีวิชาหนึ่งที่เรียนได้ดีที่สุดก็คือวิชากพอที่จะเอาของเหลือใช้หรือของที่อยู่ในบ้านแล้วไม่ได้ใช้แล้วก็จะเอามาออกแบบตกแต่งประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็ติดตัวเรามาโดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอาชีพอะไรได้เราก็คิดว่ามันก็เป็นแค่งานอดิเรกอย่างหนึ่งแล้วก็เรียนจบมาปุ๊บก็ไปทำงานบริษัทมีหน้าที่ในเรื่องของเป็นตัวแทนการนำเข้าส่งออกจนกระทั่งมีโอกาสได้รู้จักกับเพื่อนที่เป็นดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นได้ทำล็อตแรกส่งออกไปญี่ปุ่นเลยครั้งแรกเริ่มแรกที่ทำธุรกิจ Upcycle ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นแบรนด์ The Remaker เลยเราดีไซน์เสร็จแล้วก็ส่งให้ญี่ปุ่นโดยญี่ปุ่นเขาจะมีแบรนด์ของเขาเองยี่ห้อเขาเองแล้วก็ติดยี่ห้อเขาแล้วก็ส่งไปปรากฏว่าเกิดปัญหาเรื่องการ Copy ทำให้สู้ในเรื่องของราคาไม่ไหวเนื่องจากว่าเราทำงานแฮนด์เมดเขาทำให้เหมือนเราเลยโดยให้ราคาถูกๆลูกค้าญี่ปุ่นของเราก็เลยต้องหยุดกิจการไปเราก็เลยคิดว่าเราควรจะสร้างแบรนด์ของเราเองจะเจอยังไงก็ยังคงเป็นแบรนด์ของเรานะครับ The Remaker ครับต้องมาตั้งหลักแนวคิดใหม่เปลี่ยนจากสไตล์ที่เป็นเสื้อผ้ามาเป็นกระเป๋านะครับซึ่งกระเป๋าเนี่ยถือว่าเป็น universal design อย่างหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่เราขี่จักรยานด้วยเราใช้ชีวิตในสังคมเมืองฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าไลฟ์สไตล์ของสังคมเมืองหรือ urban lifestyle มันเป็นยังไงบ้างก็เลยมองจากตัวเองเป็นหลักแล้วก็เอามาลองปรับใช้เป็นดีไซน์ต่างๆหลังจากที่ทำ The Remaker มาได้สักพักหนึ่งการเอาวัสดุเหลือใช้มาออกแบบเนี่ยส่วนที่เราเหลือเนี่ยในที่ไม่ได้ใช้เนี่ยจะเหลือเยอะมากนะครับมีความคิดว่าเราควรจะใช้มันให้หมดอย่างคุ้มค่าจริงๆมันน่าจะเป็น zero waste ก็เลยไม่ได้ทิ้งเลยโชคดีครับที่บ้านเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่ากัจจังมีอยู่ครั้งหนึ่งไปแทะทุกขาทีวีเข้าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือไม้ที่มันหลุดออกจากขาทีวีขนาดขี้เลื่อยยังขึ้นมาเป็นแผ่นไม้ได้นะครับเราก็เลยคิดว่าไอเศษผ้าที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นวัสดุทดแทนไม้ได้ก็ปิ๊งตรงนี้มาก็เลยเกิดการทดลองขึ้นมาเนื่องจากว่าเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนเราก็เลยเซิร์ชทางอินเทอร์เน็ตว่ามีใครเคยเอาผ้ามาทำเป็นวัสดุทดแทนไม้หรือเปล่าปรากฏว่าเช็คไปทั่วโลกเลยก็ไม่มีใครทำก็เลยต้องกลับมาเทียบเคียงว่าสิ่งที่กัจจังกัดเนี่ยมันคือไม้ปาร์ติเคิลต้องไปหาว่ามันทำยังไงแล้วก็ค่อยๆเรียนแบบวิธีการทำไม้ปาร์ติเคิลแล้วก็มาอัดแอปเป็นการอัดจากเศษผ้าอีกทีหนึ่งนะครับโชคดีอย่างหนึ่งก็คือได้สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติมาช่วยสนับสนุนองค์ความรู้ตัวนี้ด้วยทำให้เราช็อตคัทในเรื่องของความรู้ไปได้พอสมควรแต่ก็ใช้เวลาทดลองอยู่ประมาณ2 ปีกว่า
จนสำเร็จได้วัสดุทดแทนไม้ที่ทำจากเศษผ้าชื่อว่า Garmento Board ครับก็คือผ้านั่นเองนะครับส่วนโต้เนี่ยมันมาจากคำว่า TO2 แล้วก็บอร์ดนะครับ Garment to Board มันก็เลยกลายเป็นชื่อแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่า Garmento ครับผมก็หลังจากที่ทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็เลยอยากทำให้มันเป็นcommercial แต่วัสดุตัวนี้ก็เป็นวัสดุใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครคิดขึ้นมาก่อนมันก็เลยไม่มีคนเอาเครื่องนี้มาทำขายก็เลยต้องสร้างเครื่องด้วยตัวเองถามคนนู้นบ้างคนนี้บ้างแล้วสะสมความรู้จากคนนั้นคนนี้อย่างนั้นนิดอย่างนั้นหน่อยจนกระทั่งมาสร้างเครื่องสำเร็จขึ้นมาได้เครื่องที่ใช้คนน้อยมีคนอยู่ในทีม3 คนเท่านั้นเองก็เกิดการต่อยอดขึ้นมากลายเป็นกระเบื้องจนกระทั่งสุดท้ายนี้ก็มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ในเมื่อพอทำได้ขึ้นมาเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยเลยสมัครเข้าไปในงาน TIFF 2015 ครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ Garmento วัตถุประสงค์ในการเข้าร่วมงานเนี่ยก็คือต้องการให้ชาวต่างชาติและชาวไทยได้รู้จักว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็สามารถที่จะแอพพลายไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างถือว่างานนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จพอสมควรเนื่องจากว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาสอบถามในเรื่องของวัสดุต่างๆที่เราได้พัฒนาขึ้นมาในส่วนของภายในประเทศด้วยก็จะมีดีไซเนอร์นะครับแล้วก็พวกอินทีเรียดีไซน์ต่างๆก็เข้ามาติดต่อเพื่อที่จะเอาวัสดุตัวนี้เนี่ยไปใช้ในโปรเจกต์ของเขาด้วยพอสำเร็จปุ๊บเราก็เลยลองเอาวัสดุตัวนี้เนี่ยเข้าส่งประกวดให้สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติปรากฏว่าก็ได้รับรางวัลที่2นะครับในเรื่องของการออกแบบวัสดุหลังจากนั้นเอาวัสดุตัวนี้เนี่ยเข้าไปที่ TCDC นะครับหรือ Material Connection หลังจากบรรจุแล้วก็เอาของเราไปประกวดในงาน ICFF 2010 ที่นิวยอร์กปรากฏว่าได้รับรางวัล Best Material Award เขายกให้เป็นวัสดุใหม่ของโลกประจำปีนั้นหลังจากนั้นก็ได้รับรางวัลของมหาลัยจุฬา Innovator Award สำหรับสิ่งที่ภาคภูมิใจและถือเป็นเกียรติประวัติในชีวิตนะครับก็คือได้รับเกียรติจากทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ให้รับพระราชทานบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากสมเด็จพระเทพทำให้มีแรงขับดันและก็มีกำลังใจในการทำงานจนถึงทุกวันนี้เลยครับสำหรับคนที่มีความฝันมีความคิดที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองนะอย่ามัวแต่ฝันนะครับอย่าปล่อยให้ความคิดลอยอยู่บนอากาศทำมันให้มันเป็นจริงขึ้นมาแค่เรามีความฝันแล้วเราได้เริ่มนับหนึ่งมันจะมี2 3 4ขึ้นมาเองแน่นอนมันอาจจะมีอุปสรรคแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยทุกอย่างมันก็จะอยู่บนอากาศอยู่ตลอดไป